เมื่อเช้าเห็นพวกเรามาเดินจงกรมอยู่ข้างๆเนี้ยคนหนึ่งหนุ่มๆเดินทีแรกก็ดูดีๆนะสักพักหนึ่งใจลอยใจมันหนีไปการปฏิบัติธรรมนะมันไม่ใช่แค่เดินจงกรมหรือแค่นั่งสมาธิจุดสำคัญคือความมีสติถ้าเดินทุกก้าวที่เดินมีสตินั่นแหละสุดยอดของการปฏิบัตินั่งอยู่หายใจออกหายใจเข้าด้วยความมีสติอะไรเนี่ยนั่นแหละสุดยอดส่วนนั่งนานเดินนานอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่การปฏิบัติธรรมก็ได้อย่างถ้าเราเดินหรือเรานั่งแล้วใจลอยใจหนีไปที่อื่นอะไรเงี้ยไม่นั่งดีกว่านั่งแล้วหลงเพลินไปเรื่อยๆเคยตัวนั่งทีไรใจก็หนีไปดูเทวดาอะไรเงี้ยยิ่งนั่งไปนานๆยิ่งเคยตัวเคยชินอย่าไปทำดีกว่าเป็นคนปกตินี่แหละดีกว่าภาวนาผิดเดินจงกรมเดินเคร่งเครียดนะส่วนก็มีสองทางนะพวกหนึ่งหลงไปพวกหนึ่งเคร่งเครียดไปไม่ได้มีสติในการเดินก็ใช้ไม่ได้จะเดินกี่ชั่วโมงมันก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคเดินด้วยความเคร่งเครียดอยากดีนะก็เลยเครียดเลยเดินแล้วก็คิดโน่นคิดนี่เพลิดเพลินในอารมณ์ที่พอใจคิดโน่นคิดนี่สบายๆไปก็เป็นกามสุขาริการุโยคเลยเดินแล้วก็ดูชมนกชมไม้เพลินออกข้างนอกนะอย่างนั้นเดินทั้งคืนนะมันก็คือกามสุขาริการุโยคงั้นการที่เราจะเข้าสู่ทางสายกลางได้ต้องมีสติมีสมาธิสติคอยรู้ทันความเคลื่อนไหวของกายของใจเรามีสมาธิคือจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ล่องลอยลืมเนื้อลืมตัวไม่เพ่งกายเพ่งใจเพ่งอารมณ์กรรมฐานจนเคร่งเครียดถ้าเราเดินอยู่ในทางสายกลางได้เนี่ยมรรคผลนิพพานเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเข้าถึงได้ในชีวิตนี้แต่ถ้าเราไม่ได้เดินอยู่ในทางสายกลางนะอีกกี่ปีกี่ชาติมันก็อย่างนั้นแหละคราวหนึ่งหลวงพ่อเคยไปที่สำนักแห่งหนึ่งไปเจอลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่คนหนึ่งไปเดินจงกรมอยู่เราเห็นแล้วก็จะบอกดีไม่ดีนะเนี่ยสุดท้ายทนไม่ไหวต้องบอกว่าด็อกเตอร์เมื่อหลายปีก่อนภาวนาจิตก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็จิตก็อย่างเนี้ยอีกหลายปีจิตก็ยังเป็นอย่างนี้อีกแหละเพราะอะไรจริงๆอันนี้หลวงพ่อไม่ได้พูดต่อละแต่พูดให้พวกเราฟังบอกเขาแค่นั้นแหละแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วก็เพราะจิตไม่ได้อยู่ในทางสายกลางเดินแล้วก็กำหนดให้ว่างๆทำใจว่างๆอยู่อันนั้นติดอยู่ในความสุขความเพลิดเพลินความสงบก็ติดกามที่ละเอียดนั่นเองเลยถ้าเดินแล้วเครียดนะก็บังคับตัวเองในขี้เกียจเดินนะฝืนใจเดินไปเรื่อยๆนั่นเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคทำตัวเองให้ลำบากโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเวลาพวกเราปฏิบัติก็สังเกตเอาเราหลงไปสู่ความสุดโต่งสองด้านนี้หรือเปล่าสังเกตเอาไม่ต้องให้ใครมานั่งบอกหรอกฟังคนนั้นบอกคนนี้บอกนะจิตเป็นอย่างโน้นจิตเป็นอย่างนี้ส่วนมากก็เหลวไหลเหมือนตาบอดจูงคนตาบอดด้วยกันไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
สังเกตตัวเองไม่ต้องไปฟังคนอื่นมากจิตใจเราเป็นยังไงก็คอยรู้สึกไปใจมันนั่งทำกรรมฐานนั่งหายใจเข้าพูดหายใจออกโทหรือเดินจงกรมอะไรก็ตามครับใจเราเพลินหนีไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ลืมอารมณ์กรรมฐานของเราเนี่ยก็ให้รู้ว่าตอนนี้ย่อหย่อนเกินไปแล้วเป็นกามสุขาริการนุโยคย่อหย่อนเกินไปถ้าเรานั่งสมาธิเราเดินจงกรมเราเครียดหายใจเฮือกนะเครียดหรือเดินก็เกร็งไปหมดเลยร่างกายก็เกร็งจิตใจก็เกร็งอันนั้นเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคสังเกตสิ่งที่ผิดเมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นถูกแค่นี้เองเหตุผลง่ายๆแค่นี้เมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นก็ถูกนี่ถ้าเราดำเนินจิตไม่ถูกภาวนาเราย่อหย่อนนั้นแล้วก็นั่งภูมิใจว่านั่งสมาธิได้เท่านี้ชั่วโมงเดินได้เท่านี้ชั่วโมงหรือเคร่งเครียดแล้วก็ภูมิใจว่านั่งได้เท่านี้เดินได้เท่านี้ยังไม่เข้าใจการปฏิบัติเลยนะจุดเริ่มต้นของการปฏิบัตินะเราไปดูได้จากธรรมเทศนากันแรกของพระพุทธเจ้านั่นสอนหลักของการปฏิบัติไว้หมดเลยเริ่มต้นท่านบอกว่ามีสิ่งอยู่สองสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรส่องเสพในภาษาโบราณนะนี่พวกเรายังไม่ใช่บรรพชิตเราเป็นฆราวาสเราเป็นนักปฏิบัติมันก็มีสองสิ่งนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละที่เราไม่ควรส่องเสพคือไม่ควรทำอันหนึ่งคือกามสุขาริการนุโยคการปล่อยใจปล่อยกายตามกิเลสไปเรื่อยๆวันๆก็เฮฮาปาร์ตี้ไปเรื่อยนะเที่ยวเล่นเที่ยวคุย ไม่ได้เรื่องอันที่สองเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคไม่ให้ทำสองอันนี้สิ่งที่ให้ทำนั่นก็คืออริยมรรคมีองค์8อยู่ในทางสายกลางที่ไม่สุดโต่งไปสองฝั่งนั้น ให้เราก็รู้ทันนะใช้วิธีคอยรู้ทันนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ใจลอยอย่างเงี้ยรู้ทันนะว่าใจลอยทันทีที่รู้ทันว่าใจลอยนะใจมันจะหายลอยนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่แล้วแหมมันเครียดตึงไปหมดเลยนะร่างกายก็ตึงจิตใจก็ตึงสังเกตลงไปถ้าไปดูที่ตึงยังไม่หายหรอกการเพ่งไว้ไม่ใช่กรรมชั่วเป็นกรรมดีการบังคับควบคุมตัวเองเป็นกรรมดีแต่การปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามกิเลสอันนั้นเป็นกรรมชั่วกรรมชั่วเนี่ยใจเราล่องลอยไปเนี่ยเรามีสติรู้ปุ๊บเนี่ยกิเลสดับทันทีจิตถูกทันทีเลยแต่การเพ่งเนี่ยเรารู้ว่าเพ่งมันยังไม่หายเพ่งหรอกเพราะเราเพ่งไปเรื่อยๆนะเราก็จะไปเป็นพระพรหมได้ไม่ใช่ชั่วแต่ไม่ไปนิพพานเท่านั้นแหละไม่เหมือนความลืมเนื้อลืมตัวนะตามใจกิเลสอันนั้นเป็นความชั่วไปอบายแต่การบังคับการเพ่งเนี่ยเป็นการทำความดีแต่ดีในระดับหนึ่งเท่านั้นคือไปพรหมโลกได้เป็นเทวดาเป็นพรหมได้เพ่งเก่งๆแต่ไม่ไปนิพพานเหมือนอย่างอาราลดาบทหรือทักกดาบทเนี่ยเพ่งเก่งไปเป็นพรหมเป็นพรหมชั้นสูงงั้นเวลาเราหลงเนี่ยแล้วเรารู้ว่าหลงเนี่ยความหลงมันเป็นกิเลสทันทีเรารู้ว่าหลงเนี่ยกิเลสจะดับจิตจะตั้งมั่นขึ้นโดยอัตโนมัติเลยงั้นตรงที่ทำผิดด้วยการหลงเนี่ยเรารู้ว่าจิตมันหลงไป
จิตผู้รู้จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่ตอนที่เพ่งอยู่เนี่ยรู้ว่าเพ่งนะยังไม่หายเพ่งหรอกเพราะการเพ่งมันไม่ใช่ทำชั่วอะไรถ้าเราอยากให้เลิกเพ่งเราสังเกตสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเพ่งอีกทีหนึ่งสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเพ่งก็คือตัวตัณหาตัวความอยากตัวโลภะนี่พวกเราอาจจะงงตัณหาทำให้เพ่งแล้วทำไมเพ่งไม่เป็นอกุศลกิเลสเนี่ยอกุศลเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลก็ได้นะอกุศลเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลก็ได้อกุศลเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลอย่างเราหลงอยู่อย่างเงี้ยเรามีสติรู้ปั๊บเนี่ยอกุศลดับกุศลเกิดเลยนะหรืออย่างเราเพ่งอยู่เนี่ยนะเราดูลงไปนะการเพ่งคอยควบคุมกายควบคุมใจไม่ใช่ความชั่วแต่เป็นความดีของคนที่ไม่ฉลาดเท่านั้นแหละนี่เราดูลงไปเบื้องหลังการเพ่งนะคือความอยากดีอย่างเราภาวนาเราอยากมีสติตลอดเวลาเรามีความอยากเกิดขึ้นอยากจะไม่เผลอเลยอยากจะรู้ตัวตลอดเวลามันจะเพ่งถ้าเรารู้ทันใจที่อยากนะการเพ่งจะหายไปเพราะเหตุของการเพ่งถูกทำลายเหตุของมันก็คือตัวตัณหาตัวอยากตัณหาเป็นตัวสร้างภพการเพ่งก็เป็นภพหนึ่งเป็นภพของนักปฏิบัติส่วนความหลงนะเป็นภพของผู้ไม่ได้ปฏิบัติมันก็คือภพหลงของผู้ไม่ปฏิบัติเนี่ยสิ่งที่จะตามมาคืออบายภพการเพ่งเป็นภพของผู้ปฏิบัติเป็นภพที่ดีมีผลก็ดีไปสุคติขึ้นไปพรหมโลกแต่ถ้าเราอยากพ้นจากภพดูลงไปให้ถึงเหตุที่เราไปนั่งเพ่งอยู่มันอยากดีอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีเต็มไปด้วยคำว่าอยากเวลาเราคิดถึงการปฏิบัติเราอยากปฏิบัติสังเกตไหมพอเราอยากปฏิบัติเราจะเพ่งสมมติหลวงพ่อสั่งพวกเราลงมือปฏิบัติบังคับร่างกายก่อนให้ดูดีดูเรียบร้อยพอบังคับได้แล้วก็บังคับใจให้นิ่งๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาได้อย่างมากก็ได้แค่เป็นพระพรหมนะไม่ได้สูงกว่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราเพ่งเนี่ยเราจงใจปฏิบัติหรือปฏิบัติเราเครียดเนี่ยดูลงไปเบื้องหลังก็คือตัวอยากดีนะอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีจะไปเพ่งอยากรู้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยจะเพ่งพอรู้ทันต้นตอความอยากดับ ความอยากเป็นกิเลสเนี่ยเมื่อไหร่มีสติรู้ทันกิเลสจะดับกิเลสดับแล้วภพที่เกิดจากตัวกิเลสตัวเนี้ยมันจะพลอยดับไปด้วยเพราะเหตุของมันดับงั้นการเพ่งจะหายไปแต่ใจอึดอัดอยู่อีกช่วงหนึ่งนะอย่างเผลอเนี่ยทันทีที่รู้ว่าเผลอเนี่ยหายทันทีแต่เพ่งเนี่ยใจยังอึดอัดอยู่นะเรารู้ว่าเพ่งเลิกเพ่งไปแล้วใจก็ยังแน่นๆอยู่อีกพักหนึ่งอันนี้เป็นวิบากต้องใช้นี่ถ้าเรื่องไปเพ่งเอาเองก็ต้องรับกรรมที่เกิดขึ้นรับผลของกรรมอึดอัดอยู่อีกช่วงหนึ่งเดี๋ยวก็หายแต่ถ้าเราเติมเชื้อเติมเหตุไปเรื่อยนะอยากไปทุกวันก็เพ่งไปทุกวันมันก็ไม่หายหรอกงั้นตัวทางสายกลางเนี่ยสำคัญมากเลยนะสำหรับการปฏิบัติเมื่อก่อนตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่บวชนะสิ่งที่หลวงพ่อสอนเพื่อนๆนะตอนนั้นเป็นเพื่อนกันนะยังไม่ได้บวชหลวงพ่อสิ่งที่สอนก็คืออย่าเผลออย่าเพ่ง
ไม่เผลอไม่เพ่งเผลอก็คือกามสุขาริการนุโยคเพ่งคืออัตตากิลมัฏฐานุโยคตอนนั้นบางคนหัวเราะเลยนะหลวงพ่อสอนอะไรบ้าๆบอๆสอนไม่เผลอไม่เพ่งหลวงพ่อสอนเหมือนพระพุทธเจ้าสอนเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้จักว่าสิ่งที่ไม่ควรทำสองอย่างเผลอก็คือกามสุขาริการนุโยคเพ่งก็คืออัตตากิลมัฏฐานุโยคถ้าเราไม่เผลอไม่เพ่งเรารู้ตัวอยู่มีสติมีใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวมีสติรู้เท่าทันความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจปัญญามันจะเกิดถ้าไม่มีองค์ธรรมสองตัวนี้ไม่มีสติไม่มีสมาธิคือจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวหรือมีแต่มีนิดหน่อยนานๆมีทีอันนี้เรียกว่าขาดวิริยะงั้นองค์ธรรมสามตัวนะวิริยะสติสมาธิที่เป็นสัมมาสัมมาวายามะคือวิริยะที่ถูกต้องนะสัมมาสติสติที่ถูกต้องไม่ใช่สติเพ่งจ้องเคร่งเครียดสัมมาสมาธิสมาธิที่ถูกต้องคือสภาวะที่จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวโดยที่ไม่ได้บังคับไว้เราไม่ได้บังคับในจิตมันหลงเรารู้ว่าหลงนะแล้วสมาธิมันเกิดเนี่ยไม่ได้จงใจให้เกิดแล้วก็ไม่ได้รักษามันไว้แต่เราฝึกบ่อยๆนะจนมันต่อเนื่องขึ้นมามันต่อเนื่องถี่ยิบขึ้นมาใช้คำว่าต่อเนื่องก็ไม่ค่อยตรงทีเดียวนะแต่ว่าที่จริงคือมันเกิดถี่ยิบใจที่ตั้งมั่นอย่างถี่ยิบขึ้นมามันจะรู้สึกเหมือนตั้งอยู่ได้ทั้งวันเลยหลวงพ่อฝึกมาอย่างนี้นะตั้งแต่เป็นโยมสติของหลวงพ่อว่องไวอะไรเกิดขึ้นในกายในใจหลวงพ่อรู้สมาธิของหลวงพ่อมีอยู่จิตเนี้ยตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่งั้นไม่ต้องรักษาทำไมไม่ต้องรักษาเพราะสติมันเร็วจิตมันเคลื่อนปุ๊บเห็นปั๊บเคลื่อนปุ๊บเห็นปั๊บสมาธิที่แท้จริงก็เกิดขึ้นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างหลวงปู่สิมนะท่านไม่รู้จักชื่อหลวงพ่อไปหาครูบาอาจารย์ไม่เคยรายงานว่าชื่ออะไรเป็นใครจากไหนนี่ไม่เคยพูดเลยนะเสียเวลาไปก็พูดธรรมะกับท่านเท่านั้นแหละหลวงปู่สิมไม่รู้จักหลวงพ่อชื่ออะไรท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้เป็นฉายาหลวงพ่อนะที่หลวงปู่สิมท่านเรียกเจอหน้าท่านเรียกผู้รู้ส่วนหลวงพ่อพุธท่านเรียกหลวงพ่อว่านักปฏิบัติเวลาเจอท่านก็ทักง่ายนักปฏิบัติคราวนี้มีอะไรบ้างหมายถึงมีกรรมฐานอะไรมาเล่ากันทำไมเป็นนักปฏิบัติทำไมเป็นผู้รู้สติกับสมาธิมันเข้มแข็งสติกับสมาธิเข้มแข็งเพราะอะไรเพราะมีความเพียรขยันภาวนานะไม่ใช่ขยันนั่งสมาธิเดินจงกรมนะขยันมีสติขยันฝึกจิตให้ตั้งมั่นอย่างการฝึกจิตให้ตั้งมั่นเนี่ยเวลาจิตหลวงพ่อไปคลุกอยู่กับอารมณ์จมอยู่กับอารมณ์ถ้าสติระลึกรู้แล้วเนี่ยหลวงพ่อจับเวลาเลยใน3 วินาทีหรืออย่างช้า5 วินาทีเนี่ยจิตจะต้องหลุดออกจากอารมณ์ให้ได้เนี่ยจนกระทั่งมันเร็วนะพอมันระลึกได้ว่าจิตเคลื่อนไปอยู่กับอารมณ์นะมันดีดพางขึ้นมาเองเลยนะอันนี้มาจากความเพียร นั่นเองเพียรอะไรไม่ใช่เพียรส่งเดชไม่ใช่เพียรเดินเพียรนั่งนะสัมมาวายามะไม่ได้แปลว่านั่งนานเดินนานสัมมาวายามะคือมีความเพียรทำลายกิเลสที่มีอยู่เพียรปิดกั้นกิเลสใหม่ไม่ให้เกิดเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดเพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญมีแต่เรื่องกุศลกับอกุศลทั้งนั้นเลยความเพียรนะเพราะฉะนั้นเดินจงกรมนะโต้รุ่งเลยด้วยใจอยากบรรลุมรรคผลไม่ได้ทำให้กิเลสสะเทือนเลยนั้นทำไปเพราะอำนาจของกิเลสนะเพราะฉะนั้นความเพียรต้องเป็นความเพียรชอบนะขยันภาวนาก็ต้องมีแบบความเพียรชอบไม่ใช่ขยันแบบเป็นมิจฉาวายามะเพียรไปตามกิเลสใช้ไม่ได้หรอกอย่างนั่งก็บังคับตัวเองนะเครียดตลอดเวลาเลยนะนี่ไม่ใช่ความเพียรชอบ
ไม่ได้ลดละกิเลสแต่เพียรเพื่อสนองกิเลสพอนั่งได้นานเดินได้นานก็กูเก่งแทนที่กิเลสจะลดนะกลายเป็นกูเก่งขึ้นมาแล้วงั้นองค์ธรรม3ตัวนี้นะเป็นฝ่ายของการฝึกจิตในมรรคมีองค์8แยกเป็น3ส่วนส่วนของปัญญาขั้นต้นนะก็คือตัวสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะมีความเห็นถูกมีความคิดถูกนะความคิดความเห็นต้องถูกเนี่ยคือส่วนของปัญญาตั้งต้นนะส่วนของศีลมีคำพูดที่ถูกมีการกระทำที่ถูกมีการเลี้ยงชีวิตที่ถูกนี่สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะส่วนของการฝึกจิตมีสามัญสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ถ้าเราฝึกจิตจิตตั้งมั่นนะโดยที่ไม่ต้องเจตนาสภาวะอะไรเกิดขึ้นในกายในใจสติรู้โดยไม่ต้องเจตนาไม่จงใจจะรู้แต่รู้เองจิตก็ตั้งมั่นเป็นคนดูด้วยตัวของตัวเองไม่ได้จงใจสร้างขึ้นมาไม่ได้รักษาไว้เนี่ยมันต้องอัตโนมัติอย่างนี้นะมีความเพียรอัตโนมัติกิเลสเกิดจะต้องรู้อัตโนมัติเลยนะกุศลเกิดก็รู้อัตโนมัติเลยเนี่ยพยายามฝึกทำไงมันถึงอัตโนมัติก็รู้บ่อยๆเดี๋ยวมันก็อัตโนมัตินานๆรู้ทีมันก็ไม่อัตโนมัติหรอกพยายามรู้เรื่อยๆกิเลสอะไรเกิดก็คอยรู้ไปการที่เรารู้กิเลสเนี่ยนะนอกจากสัมมาวายามะเกิดแล้วสัมมาสติยังเกิดแล้วตรงที่เรารู้ว่ามีกิเลสนะสติระลึกปุ๊บสัมมาสมาธิก็เกิดนะมันเกิดในวับเดียวรวมกันขึ้นมาเลยมีทั้งสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอาศัยสตินี่แหละรู้เท่าทันกิเลสของเรานะทันทีที่รู้ทันกิเลสเนี่ยเรียกว่าเรามีความเพียรชอบแล้วอย่างใจบางคนนะขี้โลภใจบางคนขี้โกรธใจบางคนฟุ้งซ่านใจบางคนหดหู่ใจมันเป็นไงรู้อย่างนั้นเรื่อยๆไปต่อไปพอมันฟุ้งซ่านปุ๊บมันรู้เองเลยความฟุ้งซ่านดับอกุศลที่มีอยู่ดับไปแล้วแล้วเรามีสติอยู่อย่างเงี้ยอกุศลใหม่จะไม่เกิดแล้วตรงที่เรามีสติรู้ว่าอกุศลเกิดตัวนั้นแหละตัวสติที่เกิดขึ้นนั่นแหละเป็นตัวกุศลแล้วพอสติเกิดบ่อยๆนะกุศลก็มีกำลังแก่กล้าขึ้นนะสุดท้ายมีทั้งสติทั้งสมาธิทั้งปัญญามีทั้งความเพียรชอบเพราะฉะนั้นเวลาภาวนาเนี่ยนะอย่าผิด2 อย่างนั้นก่อนแล้วก็ลงมือทำกรรมฐานไปมีความเพียรเช่นหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปแต่ไม่ได้ทำเพื่อเอาความสงบไม่ได้ทำเพื่อเอาความสุขไม่ได้ทำเพื่อเอาความดีทำเป็นเครื่องรู้เครื่องอยู่ของจิตท่านเองหลวงพ่อพุธท่านชอบพูดคำว่าเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติฉันชอบใช้คำนี้เป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติงั้นเราต้องมีวิหารธรรมสักอย่างหนึ่งเช่นนั่งหายใจเข้าพูดหายใจออกโทด้วยความรู้สึกตัวไม่ใช่นั่งเอาสงบถ้านั่งแล้วมุ่งสงบนะมันจะเพ่งหรือนั่งแล้วสติไม่มีนั่งหายใจเข้าพูดออกโทแป๊บเดียวไปคิดเรื่องอื่นละอันนั้นสุดโต่งไปข้างหลงละเนี่ยพยายามฝึกตัวเองทุกวันนะเดินจงกรมเดินด้วยความมีสติไม่ล่องลอยไปไม่บังคับตัวเองนั่งสมาธินั่งด้วยความมีสติไม่ปล่อยจิตล่องลอยไปก็ไม่บังคับตัวเองนะแล้วก็ต่อไปสตินะเนี่ยจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมีกิเลสอะไรเกิดขึ้นคอยรู้ทันไว้ทำไมหลวงพ่อไม่ค่อยพูดว่ามีกุศลเกิดขึ้นแล้วรู้ทันกุศลพวกเราไม่ค่อยเกิดหรอกอกุศลพวกเราเกิดบ่อยกว่าตัวนี้เห็นไหมวันหนึ่งนะอกุศลเนี่ยเกิดทียิบเลยกุศลนานๆเกิดทีเช่นหลง1 ชั่วโมงแล้วรู้ตัวว่าหลงหลง2 ชั่วโมงรู้ตัวว่าหลงรู้ตัวนิดเดียวนะแต่หลงยาวๆงั้นวันหนึ่งเนี่ยเต็มไปด้วยอกุศลนะเราก็เรียนจากสิ่งที่เรามีอกุศลเนี่ยเป็นทรัพยากรของการปฏิบัติของเราอย่าไปเกลียดมันนะ
งั้นจิตเป็นอกุศลรู้ว่ามีอกุศลอย่างจิตโลภรู้ว่าจิตกำลังโลภจิตโกรธรู้ว่าจิตกำลังโกรธจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านจิตหดหู่รู้ว่าหดหู่จิตเป็นยังไงรู้ไปเรื่อยๆตรงที่เรารู้ทันนะสติก็เกิดนะอกุศลก็ดับกุศลก็เจริญแล้วตรงที่เรารู้ทันสภาวะเนี่ยจิตโกรธรู้ว่าโกรธปุ๊บความโกรธดับปุ๊บจิตตั้งมั่นสมาธิเกิดงั้นองค์ธรรมสามตัวนี้มันทำงานด้วยกันมันเกิดด้วยกันนี่พยายามฝึกนะทุกวันแล้วสุดท้ายเนี่ยจิตจะรวมจิตจะมีสัมมาสมาธิบริบูรณ์แล้วเป็นสัมมาสมาธิที่แข็งแรงนะถึงระดับอัปปนาสมาธิอัปปนาสมาธิมีทั้งมิจฉาทั้งสัมมานะไม่ใช่มีแต่สัมมาสมาธิแต่ว่าการที่เรามีสติมีความเพียรชอบมีสติชอบมีใจตั้งมั่นชอบสุดท้ายความเห็นชอบความเห็นถูกคือตัวสัมมาทิฏฐิที่แท้จริงจะเกิดขึ้นอย่างมรรคมีองค์8ใช่ไหมเริ่มจากความเห็นถูกคือตัวสัมมาทิฏฐิความคิดถูกสัมมาสังกัปปะคิดถูกคือไม่คิดตามใจกิเลสถ้าคิดด้วยราคะโทสะโมหะใช้ไม่ได้ก็เรียกมีกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกคิดด้วยอำนาจของราคะโทสะโมหะเนี่ยเราคอยรู้เท่าทันจิตใจของตนเองมันยึดมันถือในความคิดความเห็นอะไรก็คอยรู้มันคิดด้วยอำนาจของกิเลสตัวไหนก็คอยรู้ฝึกไปเรื่อยๆนะสุดท้ายมันลงที่เดียวกันหมดเลยคือตัวสตินี่แหละเป็นตัวสอดส่องทั้งกายทั้งใจเราเวลามีความยึดมั่นในความเห็นนะความเห็นที่พวกเรามีตอนนี้นะปุถุชนนะมีแต่ความเห็นผิดนะยังไม่เห็นถูกนะยังเห็นผิดอยู่แต่อาศัยการได้ยินได้ฟังก็รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดแต่ลึกๆยังเห็นผิดอยู่ยังเห็นว่าตัวเรามีจริงๆนะทุกคนยังรู้สึกอยู่ถ้าเป็นปุถุชนนี่เริ่มต้นก็ต้องพยายามเห็นให้ถูกนะเห็นอะไรที่เห็นถูกเห็นกายเห็นใจของตัวเองให้เห็นว่าจริงๆมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตรงนี้ยังไม่ใช่อริยมรรคนะเป็นการเห็นแบบช่วยมันคิดเอาช่วยมันพิจารณาเอาแทนที่จะคิดอะไรฟุ้งซ่านหรือมีความเห็นอะไรก็กูแน่กูหนึ่งอะไรเงี้ยนะคอยรู้เท่าทันมันไปตอนนี้เห็นผิดนี่ว่ามันมีตัวเราอีกแล้วนะมีตัวกูขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเห็นผิดนะหรือว่าคิดนะคิดด้วยราคะคิดด้วยโทสะนะคิดด้วยโมหะอะไรเงี้ยคอยรู้ทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราส่วนใหญ่ก็คือกิเลสนั่นแหละเนี่ยการที่เราคอยรู้ทันเนี่ยเครื่องมือในการรู้ทันก็คือตัวสตินะหรือเวลารักษาศีลคำพูดใจมันอยากพูดอะไรอยู่เบื้องหลังคำพูดก็กิเลสอีกแหละนะเรามีสติรู้ทันกิเลสมันเกิดแล้วมันอยากด่าเขาแล้วมันโกรธแล้วนะอยากวิจารณ์การเมืองแล้วเอาความสะใจอะไรเงี้ยกิเลสมันเกิดแล้วมีสติรู้ทันนอกจากได้ฝึกสติฝึกสมาธิฝึกความเพียรชอบนะวาจาก็จะชอบด้วยนะถ้าใจไม่ถูกกิเลสย้อมนะวาจามันก็เรียบร้อยไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดเท็จนะพูดประกอบด้วยเมตตากรุณาพูดด้วยเหตุผลนะพูดเพราะสมควรจะพูดอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นเองขอเพียงมีสติรักษาจิตไปเท่านั้นเห็นไหมสติเป็นเรื่องใหญ่นะสติคอยรู้เท่าทันกิเลสอะไรเกิดกับจิตตัวเองคอยรู้ทันไว้นะมานะอัตตาเกิดกูแน่นะอ้าวมีกูขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยรู้ทันนะเวลามีความคิดเกิดขึ้นคอยรู้ทันคิดเพราะโลภนี่หว่าคิดเพราะโกรธนี่หว่าคิดเพราะหลงนี่หว่าเวลาจะพูดอะไรผลักดันให้พูดก็กิเลส3ตัวนั่นแหละผลักดันให้พูดอีกนะก็รู้ทันอีกเวลาจะทำนะกิจการต่างๆเรียกสัมมากัมมันตะ
จะฆ่าสัตว์อะไรเงี้ยสติระลึกรู้ทำไมอยากฆ่ามันจิตเป็นอกุศลเห็นแล้วความอยากฆ่าไม่มีแล้วอยากขโมยอยากเป็นชู้กับเขาอยากนอกใจเมียอะไรเงี้ยสติระลึกรู้ลงไปแล้วหายหมดเลยนะสติรู้ทันกิเลสของตัวเองดีที่สุดเลยในการปฏิบัติการเลี้ยงชีวิตก็จะสะอาดหมดจดขึ้นแล้วนั่นแหละคือความเพียรชอบนั่นแหละคือการฝึกสตินั่นแหละคือการฝึกสมาธิงั้นการที่เรามีสติคอยรู้เท่าทันกิเลสของตัวเองเรื่อยๆนะมันคือการฝึกซ้อมมรรคมีองค์ 8นั่นเองแล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ยจิตมันจะรวมลงสัมมาสมาธิทำไมไว้ตัวสุดท้ายเลยทำไมเริ่มจากสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิทฤษฎีนะทิฏฐิคือทฤษฎีมีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องนะแล้วก็คิดให้ถูกต้องพูดให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องลงมือฝึกจิตให้ถูกต้องพอฝึกจิตถูกต้องแล้วเนี่ยสติก็จะอัตโนมัตินะความเพียรอัตโนมัติสติอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติพอมันอัตโนมัติแล้วปัญญาที่แท้จริงจะเกิดขึ้นแล้วถ้าเป็นปัญญาชั้นสูงนะเป็นอริยะนะเป็นอริยปัญญาเป็นโลกุตระปัญญาอันนั้นมันจะเกิดตอนที่จิตเนี่ยเข้าสมาธิที่ลึกลงไปอีกนะเข้าถึงอัปปนาสมาธิไม่ใช่คณิกาสมาธิอย่างที่พวกเราฝึกตอนนี้แต่ไม่ต้องห่วงฝึกรู้เป็นขณะไปนี้แหละถึงจุดหนึ่งนะจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิด้วยอัตโนมัติเห็นไหมมีแต่คำว่าอัตโนมัติเรียนกับหลวงพ่อนะถ้ายังไม่อัตโนมัติยังไม่ถือว่าเก่งนะต้องฝึกจนอัตโนมัติโมโหปุ๊บรู้ปั๊บอะไรอย่างเนี้ยนะจะโชกแล้วขยับตัวเนี่ยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอัตโนมัติแล้วมรรคผลเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วสรุปในวันนี้ที่บอกพวกเราก็คือเวลาปฏิบัติเนี่ยอย่าหลงสุดโต่งไปสองฝั่งนั้นนะแล้วก็มีสติคุ้มครองรักษาจิตตัวเองไว้แล้วมรรคมีองค์ 8นะมันจะเกิดพัฒนาขึ้นมาตอนที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยยังไม่ใช่อริยมรรคนะเขาเรียกว่าบุพภาคมรรคบุพภาคคือเป็นเบื้องต้นเป็นส่วนต้นที่จะทำให้เกิดอริยมรรคงั้นที่เราฝึกอยู่ทุกวันนี้ยังไม่ใช่อริยมรรคนะอริยมรรคเกิดขึ้นขณะจิตเดียวเท่านั้นเองนะเกิดขึ้นในขณะจิตเดียวเท่านั้นเองมันพลังของมรรคที่เราสะสมมา8ตัวนะรวมตัวเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งนะตัวที่ทำให้มันรวมเข้าด้วยกันได้นะคือตัวสมาธิงั้นท่านถึงเอาสัมมาสมาธิไว้หลังสุดเลยนะเป็นที่รวมของมรรคทั้ง7ตัวทั้งหมดรวมด้วยกันนะทั้ง7ตัวรวมพลังกันนะด้วยกำลังของสัมมาสมาธิเนี่ยจะเกิดพลังงานมหาศาลรวมแล้วเป็น8ใช่ไหมคล้ายๆโป้ยเซียนนะรวมกันแล้วก็เกิดพลังงานมหาศาลขึ้นมาที่จะล้างกิเลสส่วนลึกในใจของเราได้ลำพังราคะเกิดโทสะเกิดนะดูเห็นมันเกิดดับเลยมันอย่างเดียวมันก็เกิดอีกแต่ถ้ามันล้างกิเลสด้วยอริยมรรคแล้วไอ้ตัวที่ถูกล้างแล้วจะไม่เกิดอีกงั้นธรรมะเราลงมือปฏิบัติเนี่ยมีจุดที่สิ้นสุดไม่เหมือนงานทางโลกนะงานทางโลกไม่มีวันสิ้นสุดแต่งานทางธรรมมีจุดที่สิ้นสุดตรงที่เกิดอริยมรรคเกิดอริยผลนะได้มรรคผลนิพพานขึ้นมาเรียกว่าได้ไปงานภาษานะที่จริงไม่มีใครได้อะไรหรอกไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียอะไรทั้งสิ้นแค่ได้รู้ความจริงได้เข้าถึงได้เข้าไปสัมผัสพระนิพพานไม่ได้เป็นเจ้าของนิพพานด้วยนิพพานไม่มีเจ้าของนิพพานเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเรานิพพานเที่ยงนิพพานเต็มไปด้วยความสุขแต่นิพพานก็เป็นอนัตตาฝึกนะฝึกไปเรื่อยๆไม่จำเป็นว่าต้องบรรลุมรรคผลในวันนี้พรุ่งนี้ปีนี้ปีหน้าเลยหน้าที่คือฝึกให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่หลงสุดโต่งไปสองฝั่ง
แล้วก็มีสติคุ้มครองดูแลจิตใจตัวเองไปแล้วองค์มรรคทั้งหลายมันจะรวมเข้ามาได้ด้วยตัวของมันเองมันจะอัตโนมัติถึงจุดที่อัตโนมัติเนี่ยจะรู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรแต่จิตมันทำของมันเองแต่พวกเรายังไม่ถึงเราต้องทำก่อนถ้าเราไม่พยายามฝึกจนอัตโนมัตินะจิตมันไม่ทำเองถ้าถึงจุดที่อัตโนมัตินะสติก็เกิดเองสมาธิก็เกิดเองปัญญาก็เกิดเองความเพียรก็เกิดเองนะสัมมาอะไรทั้งหลายมันก็เกิดเองค่อยๆฝึกวันนี้ยังไม่เห็นผลไม่เป็นไรขอให้ลงมือไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมทำให้ได้ทุกวันเวลาทำระวังอย่าสุดตรงไปสองฝั่งแค่นั้นแหละเวลาที่เหลือคอยอ่านใจตัวเองไว้ฝึกได้อย่างนี้ไม่นานจะรู้พระพุทธเจ้ามีจริงๆธรรมะที่ท่านสอนเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ก็มีจริงๆผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วพ้นทุกข์ได้ก็มีจริงๆทำไมเชื่อว่ามีจริงก็เราเห็นด้วยตัวเราเองนะอย่างเราภาวนาเนี่ยเบื้องต้นยังไม่ถึงสิ้นกิเลสนะแค่กิเลสเบาบางลงเราก็มีความสุขขึ้นตั้งเยอะแล้วเราก็เห็นร่องรอยเราโอ้เส้นทางแห่งสติปัฏฐานเส้นทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยถอดถอนความทุกข์ออกจากใจเราได้จริงๆใจมันจะเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระโสดาบันเนี่ยจะเชื่อมั่นแน่นแฟ้นมีศรัทธาแน่นแฟ้นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปุถุชนไม่มีนะปุถุชนกลับกรอกอย่างเรานับถือพระพุทธเจ้าเราก็นับถือเป็นวันๆถ้าไม่ขัดผลประโยชน์เราธรรมะเราก็อยากปฏิบัติเป็นวันๆบางวันนี้ขี้เกียจเราก็ไม่อยากทำเรารู้สึกบางวันก็รู้สึกทำแล้วดีนะน่าจะพ้นทุกข์อีกวันหนึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ปฏิบัติไปเนี่ยจะพ้นทุกข์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยลังเลสงสัยอย่างนั้นจนกระทั่งวันที่ได้โสดาบันนะถึงจะรู้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงๆพระธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นเครื่องออกจากทุกข์นะมีจริงๆพระสงฆ์คือสาวกผู้เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าและพ้นทุกข์ได้มีจริงๆวินยูชนรู้ด้วยตนเองนะไม่ต้องให้ใครบอกจะรู้ด้วยตัวเองถึงจุดนั้นนะใจมันจะห้าวหาญนะใครจะมาบอกว่าพระพุทธเจ้าโกหกอะไรไม่เชื่อใครจะมาบอกว่าธรรมะเป็นแค่ปรัชญาเดี๋ยวนี้เราชอบพูดนะพุทธปรัชญาพูดออกมาได้เป็นศัพท์ที่งี่เง่าที่สุดเลยพุทธปรัชญานะแต่ถ้าเข้าใจคำว่าปรัชญานะคือคำว่าปัญญานะอย่างนี้ได้พุทธปัญญาแต่ถ้าคิดว่าเป็นปรัชญานะเมตาฟิสิกส์อะไรเงี้ยศาสนาพุทธไม่ได้ตื้นขนาดนั้นแต่เป็นศาสตร์ไม่ใช่เรื่องคาดคะเนแต่เป็นศาสตร์เพื่อความพ้นทุกข์ลงมือทำตามศาสตร์อันนี้แล้วพ้นทุกข์ได้จริงๆไม่ต้องเชื่อแต่ต้องพิสูจน์นะพอสมควรแก่เวลานะเทศดูไปไหมวันนี้รู้เรื่องเปล่า ใครไม่รู้เรื่องยกมือสิยกมือมีไหมไม่ต้องอายยกมือเดี๋ยวไปรอฟังไปเปิดรีรันใหม่นะเดี๋ยวก็รู้เรื่องหมายเลข 3ค่ะเริ่มต้นปฏิบัติมาได้ไม่นานส่งการบ้านครั้งแรกค่ะฟังหลวงพ่อออนไลน์ปฏิบัติในรูปแบบวันละประมาณ20นาทีสังเกตจิตใจร่างกายในชีวิตประจำวันได้บ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ค่ะตั้งใจจะปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าทราบดีว่ายังมีชั่วโมงบินน้อยมากแต่มีความตั้งมั่นตั้งใจที่จะทำต่อไปหนูขอแนวทางการปฏิบัติต่อค่ะที่ฝึกอยู่ใช้ได้แล้วนะเรามีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วแต่สังเกตอยู่จุดหนึ่งอย่างขณะนี้จิตไม่อยู่กับตัวเองดูออกใช่ไหมฝึกมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย3 เดือนฝึกได้ขนาดนี้เก่งนะเห็นไหมสิ่งที่หลวงพ่อสอนนะเอาเรื่องนะฝึกเถอะ
แล้วมันเห็นผลจริงๆนี่ครูบาอาจารย์ทางอีสานท่านบอกนะบอกลูกศิษย์ท่านนะว่าซีดีหลวงพ่อแผ่นเดียวเนี่ยถ้าเข้าใจนะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ท่านพูดขนาดนี้พวกเราลงมือทำไปนี่3 เดือนนะจิตใจตื่นขึ้นมาเยอะแล้วเพียงแต่ว่ามันยังหลงเก่งอยู่มันนานนะงั้นพยายามรู้สึกนะอาศัยร่างกายมาช่วยนะของหนูดูจิตอย่างเดียวไม่พอหนูต้องดูกายนะเห็นร่างกายพยักหน้าดูกายได้ชัดกว่าดูจิตนะงั้นอย่าทิ้งกายต่อไปหมายเลข13ค่ะเดี๋ยวนี้เห็นความรู้สึกได้มากขึ้นและเวลาฟังหลวงพ่อบางครั้งจิตปรามาสหลวงพ่อจึงดูไปตรงๆว่าจิตปรามาสจิตไม่ชอบเวลาฟังแล้วเกิดกุศลก็รู้ว่าเกิดกุศลจิตชอบและกราบขอขมาหลวงพ่อและคุณแม่และผู้ช่วยสอนด้วยครับผมควรเพิ่มหรือทำถูกไหมครับตัวที่1นะสมาธิยังไม่ถูกจิตขนาดนี้ไม่ได้ตั้งมั่นจิตขนาดนี้กระจายออกนอกตัวนี้ดูออกไหมจิตตั้งมั่นเนี่ยสำคัญมากนะแต่ไม่ใช่รักษาไว้เวลาเรารู้ว่าจิตไม่ตั้งมั่นอย่างตอนนี้จิตไหลไปคิดเนี้ยเรารู้ว่าจิตไหลไปคิดเดี๋ยวมันจะตั้งขึ้นชั่วขณะนะคอยรู้ทันจิตใจตนเองบ่อยๆว่ามันไม่ตั้งมั่นมันไหลออกไปทันทีที่รู้ว่าจิตไหลนะจิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติแต่ตั้งเล็กๆนะแต่ว่าต่อไปจุดเล็กๆเนี่ยมันเกิดบ่อยๆมันจะรู้สึกตั้งมั่นอยู่นานๆเนี่ยตัวแรกเลยจิตไม่ตั้งมั่นตัวที่2ตัวทิฏฐิมานะแรงตัวนี้ดูออกไหมนั่นแหละดูไปนี่เป็นกิเลสหลักของเรานะเราเชื่อมั่นในความคิดความเห็นของเราอะไรเนี่ยรู้ทันมันเข้าไปความคิดความเห็นของปุถุชนเนี่ยเป็นความคิดผิดเป็นความเห็นผิดแน่นอนเราเชื่อฟังพระพุทธเจ้านะไม่ต้องเชื่อหลวงพ่อหรอกเวลาใจมันยึดมั่นในความคิดความเห็นก็ให้รู้ทันไปเวลาใจมันกระจายไม่เข้าฐานก็คอยรู้ทันมันไปมีสติคอยรู้เท่าทันจิตใจตนเองบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมันไม่ยากหรอกเป็นคนตั้งใจจริงนะตั้งใจจริงก็ดีแล้วล่ะเอาแมสปิดจมูกหน่อยไป ตกคนต่อไปหมายเลข18ค่ะรบกวนยืนให้หลวงพ่อเห็นชัดๆนะคะตอนนี้เวลาเริ่มปฏิบัติในรูปแบบจะรู้สึกเพ่งขึ้นมาทันทีในช่วงระหว่างวันจะไม่เพ่งเท่าไหร่พอเพ่งก็รู้ว่าเพ่งก็ไม่หายดูใจที่ไม่ชอบก็ไม่หายดูว่าอยากดีไหมก็เหมือนจะเห็นไม่ชัดรบกวนขอคำแนะนำค่ะอันนี้เมื่อกี้หลวงพ่อเพิ่งสอนไปนะเพ่งแล้วรู้ว่าเพ่งเนี่ยไม่หายหรอกแต่ถ้าหลงแล้วรู้ว่าหลงเนี่ยหายหลงทันทีเราต้องเห็นต้นต่อของมันนะเราอยากปฏิบัติเห็นไหมตัวอยากปฏิบัติเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาอยากปฏิบัตินะรู้ทันว่าอยากปฏิบัติความอยากดับพอความอยากดับแล้วปฏิบัติไหมปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันควรปฏิบัติความอยากปฏิบัติเลยไม่เรียกว่าเป็นตัณหานะเรียกเป็นฉันทะแต่ถ้าเราถูกความอยากได้ผลของการปฏิบัติอยากดีอยากได้ผลตัวนี้จะเป็นตัณหาถ้าอยากทำเหตุที่ดีนะไม่จัดว่าเป็นตัณหาแต่เป็นฉันทะเป็นสิ่งที่ควรทำงั้นอยากนั่งสมาธิอยากเดินจงกรมรู้ว่าอยากนะแล้วควรนั่งไหมควรนั่งนะขนขวายไปเรื่อยๆอย่างภาวนาทุกวันนะแรกๆก็ฝืนใจต่อไปมันมีฉันทะที่จะนั่งเองมันจะขยันเองฉันทะมันเกิดแรกๆก็ต้องอยากไปก่อนแล้วภาวนาไปเรื่อยแล้วก็เห็นทุกข์เห็นโทษของความอยากปฏิบัติแล้วมันทุกข์นะเห็นไหมตัวเนี้ยเนี่ยทุกข์นี่พอเราสร้างขึ้นมาเองเรามีความอยากแล้วใจก็กดดันตัวเองเคร่งเครียดขึ้นมาใจมันก็ทุกข์ของมันเองเราก็ต้องรับวิบากเวลาเราดูใจมันทุกข์เพราะการเพ่งไม่หายทันทีอย่างที่หลวงพ่อสอนตะกี้นะที่จริงสอนหนูไปหมดแล้วล่ะหนูเอาไปทำเอาที่หลวงพ่อสอนเมื่อเช้าถ้าฟังไม่ทันก็เดี๋ยวก็ไปกลับบ้านไปเปิดนะเขามีให้ดูใช่ไหม
เปิดย้อนหลังทำได้ต่อไปหมายเลข30ค่ะปฏิบัติในรูปแบบโดยการดูกายที่หายใจเห็นใจที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันดูกายเคลื่อนไหวเห็นใจที่เคลื่อนเป็นกลางบ้างไม่เป็นกลางบ้างที่ผ่านมารู้สึกว่าบางครั้งปฏิบัติได้ดีบางครั้งเหมือนปฏิบัติไม่เป็นภาวนาไม่ได้ไม่แน่ใจว่ามีความก้าวหน้าหรือปฏิบัติอยู่กับร่องกับรอยหรือไม่รบกวนหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติเพื่อความก้าวหน้าด้วยค่ะปฏิบัติดีนะที่ปฏิบัตินะใช้ได้เราฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็คอยรู้ทันใจของตัวเองที่มันอยากนะแล้วก็ใจมีกิเลสอะไรก็คอยรู้ไปเรื่อยๆดูได้ใช่ไหมดูใจตัวเองได้จิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่างคนที่นั่งตัวกี้ตรงเนี้ยคนเนี้ยดูกายชัดกว่าดูจิตของหนูดูจิตชัดกว่าดูกายนะแต่ไม่ว่าจะดูกายหรือดูจิตนะก็ต้องทำในรูปแบบนะไม่งั้นถึงจุดหนึ่งดูไม่ชัดหรอกในรูปแบบก็เช่นนั่งหายใจเข้าพูดหายใจออกโทอะไรเนี่ยฝึกชาร์จไปเรื่อยๆเหมือนชาร์จแบตแล้วก็ฝึกตอนนี้ใจไม่ตั้งมั่นดูออกไหมใจที่ตั้งมั่นนะพูดง่ายแต่มียากมันยากส่วนใหญ่ไม่เผลอก็เพ่งแต่ว่าอาศัยความอดทนเผลอแล้วรู้เพ่งแล้วรู้ต้นต่อของมันถ้าเผลอก็รู้ว่าเผลอเพ่งก็รู้ว่าอ๋อมันอยากปฏิบัติมันอยากดีอะไรเงี้ยมันจะหายค่อยๆฝึกต่อไปสติสมาธิปัญญาอะไรมันจะอัตโนมัติขึ้นมาแรกๆก็ล้มลุกคลุกคลานดีนะภาษาล้มแล้วก็ลุกนะคลุกฝุ่นแล้วก็คลานไปลุกไม่ไหวก็คลานไปคือไม่ยอมจำนนไม่ยอมแพ้กิเลสไม่ยอมจำนนงั้นนักปฏิบัติล้มลุกคลุกคลานก็ไม่เป็นไรแต่ล้มแล้วลุกขึ้นมาคลุกฝุ่นแล้วลุกไม่ได้ก็คลานมันไปก้าวหน้าไปวันละนิดวันละหน่อยทุกวันนะอดทนต่อไปนี่พบว่ามันไม่ได้ยากหรอกมันยากตอนแรกๆมันคล้ายๆปล่อยจรวดนะยิงจรวดขึ้นจากฐานเนี่ยวินาทีแรกเนี่ยอืดมากเลยเลื่อนขึ้นจากพื้นนิดเดียวเองวินาทีต่อมาก็เคลื่อนขึ้นได้เร็วขึ้นสุดท้ายก็วิ่งเร็วไปเลยการปฏิบัติเนี่ยแรกๆก็อืดมากเลยแหมมันกว่ามันจะดีอะไรสักนิดหนึ่งนะยากแต่ต่อไปนะจะฝึกให้หลงยังทำไม่เป็นเลยเอาหลงซิอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมหลงนะเผลอซิเผลอให้ใจฟุ้งซ่านซิไม่เป็นหรอกค่อยๆฝึกไปในวันหนึ่งก็ดีไปทำต่อไปที่ทำอยู่ก็ใช้ได้แต่จิตไม่เข้าฐานตอนนี้หมายเลข33ค่ะส่งการบ้านครั้งที่แล้วหลวงพ่อบอกว่าเจริญปัญญาได้แล้วแต่สมาธิอ่อนไปนิดหน่อยตอนนี้รู้สึกว่าจิตมีกำลังเพิ่มขึ้นสติสมาธิดีขึ้นผิดถูกอย่างไรขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนให้การภาวนาพัฒนายิ่งขึ้นด้วยค่ะดีขึ้นนะแต่ยังไม่พอสมาธิมันมีกำลังมากขึ้นนะแต่กำลังมันยังไม่พอมันยังไม่เต็มรู้สึกไหมรู้ด้วยตัวเองไหมว่าสมาธิเรายังไม่พอยังไม่เต็มนะงั้นทุกวันทำในรูปแบบนะอยู่กับเครื่องอยู่ของเราจิตหนีแล้วรู้หนีแล้วรู้จิตไปเพ่งก็รู้จิตหนีไปก็รู้ฝึกบ่อยๆแล้วอยู่ในชีวิตประจำวันก็คอยรู้ทันจิตใจของตนเองไปของหนูดูจิตได้นะแต่จุดอ่อนก็คือมันจะฟุ้งซ่านง่ายนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องอยู่มันจะได้ไม่ฟุ้งนานฝึกให้มันมีเครื่องอยู่อยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจอะไรเงี้ยเวลาหลงจะไม่หลงยาวฝึกไปเรื่อยๆที่ฝึกอยู่ดีขึ้นเยอะแล้วละหมายเลข69ค่ะพวกเราสังเกตอย่างไหมหลวงพ่อสอนพวกเราเนี่ยมันมักจะมาลงที่ว่าสมาธิไม่พอหรือสมาธิไม่ถูกเพราะถ้าสมาธิไม่พอสมาธิไม่ถูกเนี่ยมันเจริญปัญญาไม่ได้จริงตัวปัญญานะมันเกิดจากสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิด
งั้นถ้าสมาธิเราไม่ถูกสมาธิเราไม่พอเนี่ยปัญญายังไม่เกิดจริงหรอกจะฟุ้งซ่านมันคิดเอาไม่ใช่รู้เอางั้นสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นมากเลยสำหรับนักปฏิบัติแล้วความอาภัพความน่ากลัวก็คือฆราวาสเนี่ยไม่ค่อยมีสมาธิหลวงพ่อเตือนพวกเราเรื่อยๆว่าอย่าไปเล่นเน็ตเยอะนะเล่นเฟซเล่นไลน์อะไรเงี้ยอย่าไปคุยเยอะอย่าไปเที่ยวเล่นเยอะเอาเวลามาใส่ใจกับร่างกายจิตใจตัวเองให้เยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยสมาธิมันจะค่อยๆดีขึ้นอย่างเราฝึกแม้นั่งสมาธิมาเดือนหนึ่งนะออกไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์คืนเดียวนะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วที่ฝึกไว้ล้มเหลวไปหมดแล้วงั้นอดทนอย่าเห็นแต่ความสนุกความสบายเฉพาะหน้าแล้วจะทุกข์ระยะยาวอดทนภาคเพียรของเราทุกวันนะจนจิตเรามีพลังนะวันไหนที่หลวงพ่อเจอหน้าพวกเราแล้วเรียกเราว่าผู้รู้นะล่ะแสดงว่าสมาธิเราดีแล้วนะไม่ใช่เฮ้ยหลงแล้วเจอหน้าที่เฮ้ยหลงอีกแล้วนะหรือเจอหน้าเพ่งทำไมอะไรเงี้ยนะโอ้ยังไม่ใช่ผู้รู้นะสมาธิเรายังไม่พอต้องฝึกถามว่าฆราวาสฝึกได้ไหมฝึกได้หลวงพ่อฝึกตั้งแต่เป็นฆราวาสทำไมเราจะฝึกไม่ได้พวกเราไม่ได้โง่กว่าหลวงพ่อนะแต่พวกเราอาจจะขี้เกียจกว่าหลวงพ่อเท่านั้นแหละถ้าขยันดูอย่างหลวงพ่อนะตื่นมาก็ดูไปแล้วทำอะไรที่ไม่ต้องใช้ความคิดนะทำงานที่ต้องคิดมันทำไม่ได้ตอนไหนไม่ได้ทำงานที่ใช้ความคิดนะคอยรู้ทันจิตใจของตัวเองร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกรู้อยู่เรื่อยๆเอาว่ามาส่งกันบ้านกระผมเห็นสังขารมันไหลเหมือนน้ำไหลจิตผู้รู้อยู่ต่างหากถ้าจิตอ่อนกำลังมันจะกระโจนจับตัวสังขารมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตื่นจนเย็นตัวสติสมาธิมันยันสังขารทั้งถีบทั้งยันสังขารมันแปลกประหลาดมากเหมือนมันสู้กันเป็นอย่างนี้ทั้งวันขอเมตตาพระอาจารย์สั่งสอนด้วยครับมันยังไม่เป็นกลางนะนี่เรามีตัวรู้เราเห็นสังขารอยู่ส่วนสังขารตัวรู้อยู่ส่วนตัวรู้ต่างคนต่างทำงานแต่กำลังของเราบางทีก็หมดพอหมดกำลังเมื่อไหร่มันจะจมลงไปในอารมณ์ในสิ่งที่ถูกรู้นะเราพยายามจะไปดึงขึ้นมามันก็ไม่ขึ้นหรอกแล้วทำความสงบกับเข้ามานะจิตมีแรงก็ขึ้นมาได้อีกแล้วค่อยฝึกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละจิตตั้งมั่นดีขึ้นเยอะนะแต่ตรงนี้ตั้งด้วยการเพ่งเอาไว้ลุกขึ้นยืนซิลุกขึ้นยืนใหม่เพ่งอยู่รู้สึกไหมเนี่ยไม่หลงแต่มันเพ่งถ้าหลงคือมันจมลงไปในอารมณ์นะมันเพ่งว่ามันจะแน่นๆสองอันเนี้ยที่ไม่เอาหลงกับเพ่งนะเผลอกับเพ่งนะเพ่งเนี่ยเพราะว่าอยากดีกลัวจะไม่ดีก็ไปเพ่งงั้นคอยรู้ทันใจที่ไม่เป็นกลางนะของคุณปัญหาใหญ่คือใจมันยังโลภใจมันยังไม่เป็นกลางตัวนี้ดูออกไหมเวลาเห็นสภาวะเนี่ยมันไม่เป็นกลางมันไม่ชอบอยากให้หายไปอยากให้สิ้นไปอยากจะสงบอยากจะตั้งมั่นให้รู้ทันมันเข้าไปนี่มันเป็นกิเลสที่ละเอียดขึ้นมาแล้วละเอียดกว่าราคะโทสะโมหะที่คนทั่วๆไปเขามีกันเป็นกิเลสของนักปฏิบัติอยากดีนั่นแหละสังเกตเอาตอนนี้ไปรวบจิตเข้ามาแล้วนะมันจะตึงขึ้นมาเนี่ยรู้ทันไปจิตหลงก็รู้จิตเพ่งอยู่ก็รู้จิตรู้สึกตัวอยู่ก็รู้สึกตัวอยู่ไม่รักษาแล้วจะเห็นว่าสภาวะทั้งหลายมันไหลผ่านไปเหมือนน้ำไหลไปใจเราเป็นคนดูอยู่ต่างหากดูไปเพลินตกน้ำไปแล้วจมลงไปในอารมณ์นึกขึ้นได้ก็ตะกายขึ้นฝั่งมาพยายามบังคับตัวเองไม่ให้ลื่นลงไปอีกนะสุดโตมาข้างบังคับอีกแล้วเนี่ยคอยรู้ทันไปนะเดี๋ยวก็เผลอไปเดี๋ยวก็รู้สึกเดี๋ยวก็เพ่งมันจะสลับกันไปเรื่อยๆนะรู้ทันอย่างที่เป็นฝึกไปหมายเลข117ค่ะฟังซีดีหลวงพ่อมา1 ปีกว่า
ใช้ภาวนาพุทโธสวดมนต์ก่อนนอนและรู้สภาวะอย่างที่เป็นขอถามหลวงพ่อว่าภาวนาถูกต้องหรือไม่คะถูกแต่ต้องทำอีกนะยังไม่พอทำไปทุกวันทุกวันการปฏิบัตินะครูบาอาจารย์เคยสอนหลวงพ่อนะหลวงปู่เทศนะท่านบอกการปฏิบัตินะเขาทำกันตลอดชีวิตนะถึงจะหมดกิเลสแล้วก็ยังภาวนาไม่ใช่เลิกงั้นเรายังมีกิเลสเราก็ไม่เลิกอะเราก็ภาวนาของเราทุกวันทุกวันไปมันก็สะสมต่อไปสติสมาธิปัญญาแก่กล้าขึ้นมรรคผลก็จะเกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่เกิดนะใจมันยังฟุ้งซ่านเก่งอยู่สายไปสายมาอะไรเงี้ยดูออกไหมใจที่สายไปสายมานะดูกายด้วยนะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้ดูกายมาช่วยด้วยดูจิตอย่างเดียวไม่ไหวหรอกต้องดูกายด้วยนะบางคนต้องดูกายบางคนต้องดูจิตของหนูถ้าดูจิตรวดไปเลยนะมันจะหลงไปในความคิดเยอะมันจะคิดเรื่องปฏิบัตินั่นแหละงั้นเรารู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกเรื่อยๆใจจะมีพลังมากกว่านี้นะค่อยๆฝึกเอาเบอร์134ค่ะเมื่อส่งการบ้านครั้งก่อนหลวงพ่อให้ดูกิเลสของตัวเองพบว่าทุกการกระทำมีกิเลสบงการแต่ก็รู้ทันในเวลานั้นๆบ้างไม่ทันบ้างรู้หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปนานแล้วอยากขอคำชี้แนะเพื่อปฏิบัติต่อไปค่ะเห็นกิเลสได้นะก็ดีแล้วล่ะทีแรกก็รู้บ้างหลงบ้างมันก็เป็นธรรมชาติอย่างนั้นต่อไปฝึกบ่อยๆมันจะไม่หลงสั้นลงไม่หลงนานค่อยๆฝึกไปนี่ก็เหมือนกันนะจิตอยู่ข้างนอกจิตไม่เข้าฐานนะลองหายใจให้หลวงพ่อดูสิอย่าเพ่งนะหายใจเฉยๆหายใจเฉยๆอย่าไปยุ่งกับจิตนะรู้สึกไหมตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกันนะเนี่ยจิตที่ตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวมันอยู่ตรงนี้นะไม่ได้อยู่ว่างๆอยู่ข้างนอกนะหรอกจิตไหลไปอยู่ว่างๆข้างนอกไม่ใช่ทางงั้นให้จิตใจอยู่กับตัวเองแต่อยู่โดยที่เราไม่ได้บังคับหลวงพ่อถึงบอกหายใจไปแต่ไม่ต้องบังคับจิตนะเดี๋ยวมันเข้ามาเองนี่พอจิตใจมันอยู่กับตัวเองแล้วลองดูสิร่างกายนี้เป็นตัวเราหรือเปล่าเห็นไหมร่างกายไม่ใช่ตัวเราเห็นไหมความสุขความทุกข์ก็ไม่ใช่ตัวเราเห็นไหมโลภโกรธหลงก็ไม่ใช่ตัวเราดูลงไปเรื่อยๆนะจะหาว่าตัวเราไม่มีหรอกเดี๋ยวพบว่าตัวเราไม่มีหรอกค่อยๆดูไปนะฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีกว่านี้อีกไปดูอีกตัวหนึ่งนะกูเก่งเห็นไหมตัวนี้นะตัวนี้เด่นนะกูเก่งคอยรู้ทันมันหมายเลข151คนสุดท้ายค่ะการนั่งสมาธิพิจารณาลมหายใจเห็นลมหายใจละเอียดยาวในบางช่วงพอสักพักจะมีความว่างเกิดขึ้นโยมปฏิบัติพอมาถึงตรงนี้โยมควรทำการปฏิบัติต่อไปอย่างไรเจ้าคะทำอย่างที่ทำแหละมันไม่ได้ผิดอะไรแต่พอจิตมันเคลื่อนออกจากความว่างนะดูลงเลยร่างกายที่มันนั่งหายใจอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราของเรานะดูลงไปเลยมันเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุเป็นของไม่สวยไม่งามนะเป็นสมบัติของโลกงั้นทำสมาธิอย่างที่เล่ามาแต่กี้แหละถูกต้องแล้วนะแต่พอจิตมันถอนออกจากสมาธิเนี่ยดูลงในกายนี่เลยกายนี่ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของสวยของงามไม่ใช่ของดีนะเป็นของชั่วคราวเป็นของอาศัยดูซ้ำลงไปในกายนี้บ่อยๆแล้วจิตนะมันจะเห็นจิตได้ชัดขึ้นเองแหละดูกายให้ชัดนะแล้วจิตมันจะชัดของหลวงพ่อก็เคยฝึกนะดูกายเคยได้ยินไปไหนครูบาอาจารย์ท่านก็พูดเรื่องกายอะไรอย่างเงี้ยนะสำนักไหนก็มีแต่กายหลวงพ่อดูกายบ้างดูกายจนกายมันระเบิดไปนะมันสลายไปหมดเหลือแต่จิต
ค่อยมาดูจิตเห็นจิตมันเกิดดับไปที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะดีเชียวละค่อยๆฝึกไปสะสมของเราไปมันไม่ได้ทำกรรมฐานแล้วก็บรรลุมรรคผลในวันเดียว2 วันหรอกมันทำกันทุ่มเทลงไปให้หนักๆหน่อยอดทนเรียนกันทั้งชีวิตนั่นแหละชาตินี้ยังไม่ได้ชาติต่อไปทำอีกฝึกให้มันเคยชินที่จะปฏิบัติถ้าเราไม่ฝึกเราจะเคยชินกับการไม่ปฏิบัตินั้นชาติต่อไปจิตมันเคยชินที่จะไม่ปฏิบัตินะจะย้อนมาปฏิบัติอีกนี่ยากมากยากกว่าชาตินี้อีกงั้นพยายามฝึกตัวเองให้มันเคยชินกับการปฏิบัติทุกวันต้องปฏิบัติฝึกให้เป็นนิสัยเลยให้เป็นสันดานเลยแล้วชาตินี้บุญบารมีพอก็ได้มรรคได้ผลไปยังไม่พอนะชาติหน้ามันจะอยากภาวนามันจะรักการภาวนาจิตใจมันจะกระตุ้นเตือนตัวเองให้ภาวนาขึ้นมาแล้วมรรคผลมันจะใกล้เข้าไปเรื่อยๆถ้าไม่เริ่มจะตั้งแต่ตอนนี้นะยังไงก็ไกลถ้าเริ่มบางคนก็ไม่นานเคยมีบางคนบวชไม่นานนะไม่กี่เดือนหรอก2-3 เดือนอะไรก็เข้าใจก็มีบางคนหลายปีแล้วก็ไม่เข้าใจก็มีแล้วแต่สิ่งที่สะสมมาดีมันก็ได้ผลดีได้ผลง่ายสะสมมาน้อยนั่นก็ภาวนาลำบากภาวนายากสะสมมาน้อยสะสมการปฏิบัติน้อยก็สะสมกิเลสมาเยอะอันนี้ยิ่งปฏิบัติทั้งยากนะทั้งนานนี่ถ้าเรารู้ทันกิเลสของตัวเองทุกวันด้วยปฏิบัติไปมีสติรู้ทันจิตใจตัวเองนี่กิเลสอ่อนกำลังลงนะส่วนชาตินี้เรายังไม่ได้นะชาติต่อไปนะการปฏิบัติเราจะเป็นสุขาปฏิปทาปฏิบัติสบายเพราะกิเลสเราเบาบางแล้วเราเคยปฏิบัติมาเยอะแล้วอินทรีย์เราแก่กล้าแล้วก็บรรลุเร็วงั้นบางคนนะปฏิบัติสบายแล้วบรรลุเร็วนะเพราะว่ากิเลสก็เบาบางอินทรีย์ก็แก่กล้าบางคนปฏิบัติสบายบรรลุช้าอันนี้กิเลสเบาบางแต่อินทรีย์ยังไม่แก่กล้าบางคนปฏิบัติลำบากบรรลุเร็วอันนี้กิเลสก็แรงนะอินทรีย์ก็แก่กล้าสติปัญญาก็ดีแต่ว่ากิเลสมันแรงบางคนปฏิบัติลำบากด้วยใช้เวลามากด้วยดังนั้นเพราะกิเลสมันแรงแล้วก็อินทรีย์อ่อนทั้งหมดนี้เป็นกฎแห่งกรรมทั้งสิ้นเลยไม่มีของฟรีงั้นเราไม่อยากลำบากต่อไปข้างหน้าก็เรียนรู้จิตใจตัวเองไว้ให้ดีสะสมศีลสมาธิปัญญาของเราให้แก่กล้าแล้วการบรรลุจะเร็วใช่ไหมมันบรรลุเร็วเพราะศีลสมาธิปัญญามันสมบูรณ์ถ้าศีลสมาธิปัญญาไม่สมบูรณ์ก็บรรลุช้าถ้ากิเลสแรงก็บรรลุช้ากิเลสเบาบางก็บรรลุเร็วอาศัยมีสติรู้ทันกิเลสตัวเองไปเรื่อยๆนี่แหละกิเลสก็จะบางนะอินทรีย์ก็จะแก่กล้าขึ้นด้วยไปฝึกเอานะตั้งอกตั้งใจนะโลกเป็นธรรมชาติของโลกอย่างนี้เจริญแล้วก็เสื่อมมีสุขแล้วก็มีทุกข์โลกมันเป็นอย่างนี้อย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องดีตลอดต้องสุขตลอดต้องสงบตลอดอะไรจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ธรรมดาก็คือจิตของเรานี่แหละพยายามฝึกจนจิตใจเรารู้ว่าธรรมดาของทุกสิ่งทุกอย่างของกายของใจธรรมดาของโลกล้วนแต่ไม่เที่ยงนะล้วนแต่เป็นทุกข์ล้วนแต่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับไม่เป็นไปตามใจอยากเนี่ยพยายามฝึกให้เห็นอย่างนี้นะโลกมันจะกระทบกระเทือนเราได้น้อยลงสุดท้ายเราก็จะพ้นจากโลกต้องพ้นจากโลกเรียกว่าอยู่เหนือโลกนะโลกก็ยังอยู่แต่ใจเราอยู่เหนือโลกคือใจไม่คลุกไม่จมไปกับโลกไม่ทุกข์ไปกับโลกคำว่าเหนือโลกนะภาษาแขกเรียกว่าโลกุตตระโลกกับอุตตระอุดร
อุดรว่าเหนืออย่างทิศเหนือเรียกทิศอุดรเหมือนกันโลกุตระอยู่เหนือโลกโลกก็ยังเป็นทุกข์อย่างของโลกนั่นแหละไม่เที่ยงอย่างของโลกนั่นแหละแต่ถึงโลกไม่เที่ยงโลกเป็นทุกข์โลกบังคับไม่ได้อย่างใจนะใจก็ไม่โง่พอไปคลุกกับโลกเราจะไม่ทุกข์กับโลกหรอกนะฝึกตัวเองให้ดีแล้วชีวิตมันจะได้มีความสงบสุขไม่งั้นเราจะร่ำร้องหาความสงบสุขซึ่งมันจะไม่มีในโลกอย่างมนุษย์ทั้งหลายนะเรียกร้องสันติภาพนะแต่สันติภาพไม่เคยมีในโลกถ้าสันติภาพมีในโลกนะมนุษย์จะไม่เรียกร้องสันติภาพนะเพราะมันมีอยู่แล้วแต่มันไม่มีมันถึงเรียกร้องสันติภาพในโลกเราสร้างไม่ได้แต่สันติภาพในใจเราทำได้เมื่อฝึกถึงจุดหนึ่งนะเราจะมีสันติภาพทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกำลังเคลื่อนไหววุ่นวายปั่นป่วนอยู่มันเป็นไปตามกรรมของสัตว์โลกกลับบ้านอย่าไปเที่ยวนะโควิดอะไรมันก็ยังมีอยู่นะรอบบ้านเรานี่เต็มไปหมดแล้วนะต้องระวังเชิญ